โรงงานของท่านพบปัญหานี้หรือไม่ เช่น เศษวัสดุปลอมปนในสินค้าเมล็ดพืชแตกหักแมลงแทะสีไม่สวยนี้จะหมดไปด้วยระบบ AI เทคโนโลยีและ QC 100% แบบครบวงจรที่ช่วยลดต้นทุนด้านแรงงานลดการเคลมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและผลกำไรเรามีเครื่อง X-ray Inspection System จะช่วยท่านตรวจสอบและคัดแยกสิ่งปลอมปนในสินค้าของท่านโดยไม่ต้องใช้แรงงานคนเช่นการตรวจสอบสิ่งปลอมปนในเมล็ดมะม่วงหิมพานต์